Kilala bilang maranding nightmare na si Marlon Tapales nabigyan na naman ng pagkakataon na lumaban sa ibabaw ng lona laban sa tigasing Thai boxer na si Pong Luang na mas kilala bilang Panya Utong. Hawak nito ang WBO bantamweight belt ng mga panahon na yan. Hindi basta-basta itong Thai fighter na si Panya Utong dahil kilala ito bilang tigasin at hindi basta-basta umaatras sa laban. Idagdag mo pa dyan ang 19 na Pinoy fighter na tinalo nitong tigasing Thai boxer. Kaya naman kumpiyansa ito na madali lang niya tatalunin ng ating kababayan. Bago magsimula ang laban, alamin muna natin ang kartada ng dalawang boxer. Ang ating kababayan na si Marlon Tapales ay may kartadang 28 wins, 10 knockout at 2 talo. Samantalang ang Thai boxer naman ay may imposibong record na 52 wins, 34 knockout at may 3 talo. Ginanap naman ang kanilang laban sa bansang Thailand, sa Ayutthaya City Park, Thailand, kung saan paglalabanan nila ang bakanting WBO bantamweight title. Sa pagsisimula ng laban ay agad nagkasubukan ng lakas ang dalawang fighter. Malalakas na suntok sa bodega ang agad na pinakawalan ng mga ito.เป็นนัดสำคัญนัดประวัติศาสตร์จริงๆครับนัดสำคัญสำหรับพึ่งหลวงนะครับไม่ใช่ของง่ายนะครับลุ้นยกหนึ่งเลยครับแชมป์ของเรานะครับประเทศชาวฟิลิปปินส์นะครับวันนี้รางวัลเหมือนเดิมนะครับจาก41ตัวในห้างเชิดชัยบุญยนันท์นะครับในห้างเชิดชัยที่มอบตลอดครับเสือ11ตัวน็อกรับ 3,000 ครับจากเสือ11ตัวครับดูเกมของผู้สำคัญในวันนี้ครับโอ้โหนี่ทับเลสนี่เป็นมวยซ้ายแล้วก็บล็อกหมัดแน่นแล้วคอยออกมาต้องเอาแล้วครับแต่ทุ่งหลวงตุยก่อนแล้วจิ้มขวานะครับเอาหูโดนเข้าไปนี่มีคำหน้าเหมือนกันนะทุ่งหลวงต่อยแล้วเจ็บครับกับหมัดตึงกลนะครับกับเจ้าบอมแรกครับเลสมาตั้งใจนะครับต้องลุ้นต้องเชียร์ครับพี่น้องทั้งบ้านนะครับร่วมกันเชียร์มาลุ้นก่อนนะครับซ้ายของทับเลสนะครับชิงจังหวะครับโอ้โหบอลลูกขวาลูกหลงไปจิ้มขวานะครับทำลายจังหวะของมวยซ้ายนะครับอย่างทับเลสแบบวัดดวงแล้วขวาของเรานะครับนี่เป็นไฟบังคับแพ้เลยมีการแก้มือนะครับประเด็นนี้จบน็อกเอาเหมือนกันใครนับใครน็อกใครครับจริงนะครับพึ่งหลวงในการป้องกันแชมป์ของเขาในวันนี้ WBO นะครับนับประวัติศาสตร์จริงๆครับคุณผู้ชมมีผู้หญิงโลกนะครับในลำดับนั้นมาการมีโอกาสที่จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นอเมริกานะครับมีโลกตามองนะครับแชมป์โลกรุ่นนี้ Round 3, suntok sa bodega ang pinakakawalan ng Thai fighter na halatang iniinda ng ating kababayan. Kaya naman sinamantala ito ni Panya Utong. ชุดใหญ่แล้วโอ้เอาโดนบ้างฮะหลวงอาเบเลสเบิ้ลหมัดเข้ามาครับได้จังหวะครับโอ้ยไปตัดลำตัวไปแล้วเล่นลากโอ้เล่นลากลำตัวทำท่าโดนลำตัวไม่ดีเลยนะครับอาเบเลสหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อผ่าน3ไปแล้ว Round 4 na ipagsabayan na ang ating kababayan na ayaw rin naman magpatalo dito sa pambato ng Thailand. ยังมีณโดมผลเจริญจากสปารูน่าฟิลิปและเซาน่าหลัง วันนี้ทาง150ทีหนึ่งมีถึงตัวโอกาสมาแล้วโอกาสเหยียบตีนต่อยหน้าก่อนปล่อยให้เปิดการ
ข้อบนเอ้าโอ้โหอยู่ เสียงนี่ดังไปจะทำไปทั่วโลกแล้วครับพึ่งหลวงขวาหัวสวนนี่ครับไปเรื่อยครับมาไวเหมือนกันนะไอ้เจ้าทัพเล็กนี่ สักเล่นตัวแล้วเอียงพยายามผิดลำตัวแล้วนะครับ ดูขวาดูเล่นตัวนะครับโอ้ราคาหมดยก4ก่อน Round 5, bagsak ang ating kababayan. Ngunit dito nasubukan ang puso at tibay ng ating pambato na pilit bumangon at nagpatuloy sa laban. ใส่แล้วสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม มีเราปริมาณนะครับแล้วก็นักบอลกรรมการและผู้บริการรับนโยบายและที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับเรียนเชิญร่วมเขตรองก็เหมือนเคยที่ในโลกนี้ตอนนี้ครับหมุนลงไปแล้วเอาละลงไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยผ่านนะครับลงไหวไหมเอายังไหวอยู่เอาละครับออกขึ้นมาแล้วโอ้โหล็อกเลยครับไม่ลุกอะไรลุกมาไม่ลุกให้เขาจุดให้ได้โอ้โห ไม่ลุกขึ้นมานะครับมาดูเน้นต้องเน้นนะครับต้องเน้นเอาปุ๋ยเอาฟื้นหรือเปล่า โอ้ฟื้นแล้วนี่ฟื้นแล้ว 2 นับเลยนะฮะ เวลามีนะครับอยู่ทุกวันกรรมการแล้วนะครับถ้าไม่ออกสู้จับได้เหรอครับนี้จับแพ้ได้เลยย้ำอีกครับตัวเอาก้มต่ำเลยเอาสู้ เรียบร้อยไหมยังไม่โดนต่อสู้ยังสู้มันไหน ยิงเข้าไปแม่ยังยิงครับเอาไปแต่ชายก็ไม่หลวงรับอย่างนี้นี่การยุติได้นะครับ Round 6, bahagyang nakabawi ang ating kababayan at nakatama ito ng right hook sa sintido nitong Thai boxer dahilan ng pagbagsak nito. นะครับทำเล่นโดนเป็น2 นัดที่ลำตัวล้วนๆก็ถือว่าในยกที่5นี่เร่งไปเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านพึ่งหลวงเพราะฉะนั้นต้องมีการคุมเกมบ้างนะครับต้องดูด้วยสายตาต้องดู ทำเล่นเดินก็หาบ้างเดินไป2 นัดนะครับไม่มีอะไรนะครับเสียจังหวะครับลูกนี้ครับพึ่งหลวงแล้วโอ้โหหุกขวามาอีกแม่ต่อยเขาต่อยไม่ได้ครับเอานะครับทำอะไรปะอีกแล้วเอาโอ้พึ่งหลวงเอาแล้วก็บวกขวาได้ครับพึ่งหลวงโอ้โหว้าวได้นะอะไรก็เกิดได้นะครับอะไรพวกนี้นะครับแม่มีโอกาสเหมือนกันนะครับพลาดไม่ได้นะครับในนัด2 นัดจะมาโดนแล้วเล่นโอ้โหเอาโอ้ยขวาเราต้องเก็บขาให้ดีเลยนะเก็บขาแต่ต้องมีมาก่อนนะครับโอ้โห3 เหลี่ยมที่ก็ไม่ยอมง่ายๆแล้วนี่พึ่งหลวงโดนนับแล้ว Round 7, halatang gigil at gusto nang tapusin ng ating pambato ang tigasing Thai fighter na ito. รู้ต่อบนเวทียก 6 ยก 7นะครับวัดดวงแล้วลูกฮึดต่อยมาชุดเหมือนยก 5ครับเบียดซ้ายก่อนขวาตามถอยไม่ได้นะครับพึ่งหลวงถอยแล้วมีโอกาสของเข้ามาเล่นเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเขาตัดปิดแน่นมากเลยทีเดียวดูครับทำไปแล้วโอ้โหหุกขวาเหลือต้องบล็อกไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้เอาไป
ดูทำอะไรจะขึ้นมาอีกแต่ละตัว ลุ้นแล้วนี่เรามาเสียนับมาดูยกนี้เราจะได้นับหรือเปล่าแรกแล้วนะครับ ถอดไม่ได้เลยนะครับคาดเดาไม่ได้ครับ ครับพอลองทำเล่นปล่อยมาเลยเริ่มบวกแล้วทำเล่นเอาปลายยกมาดูนะครับปลายยก1 2 3รู้ต้องเข้าติด Round 8 matapos makatikim ng suntok sa mukha itong Thai fighter ay tila naging maingat na ito sa pagkakataong ito at tila biglang nire-respeto na ang suntok ng Pinoy. บาทเลยนะครับเอาเดี๋ยวตอนนี้ครับแหมพุ่งหลวงขายังตายไปนิดอ้าวรอจังหวะอยู่ ทำเล่นก็บุกแล้วนี่หน้าออกด้วยทุกทียก8นั้นจุงหน่อยนะครับหลวง พุ่งหลวงครับ นี่แหละครับสุดยอดนะครับทีมแชมป์โลกระดับบันไดนะครับรองเบอร์ 1ครับสมศักดิ์ศรีครับเจอกับแชมป์โลกของจริงครับแบบยูบิโอเป็นคัมเวทจะต่อยตาลบัดนี่ต้องยอมรับซ้ายของคาเบเลสนี่แรงโอ้โหกระโดนไม่ได้นะครับกระโดนจังๆนี่อันตรายจริงๆเราต้องชิงออกก่อนแล้วก็เร่งก่อนพึ่งหลวงกันให้อยู่ของเราครับของเราถ้าเป็นฝ่ายเดินแล้วถ้าปิดตลอดมีโอกาสเราจะโดนถอยแล้วมีโอกาสเราก็ได้แล้วปลายยกเล่นแหมโอ้โหหมดยกที่ 8 Round 10, pagod na ang Thai fighter kaya naman puro pag-atras na lamang ang ginawa nito at halatang nasasaktan na sa suntok ng Pinoy. ลูกชิ้นลิ้นรสเด็ดครับดรลิ้นดูชานะครับ โอ้โหมีเสียวทุกยกครับคุณผู้ชม เอาเหลืออีก3 ยกป้องกันแชมป์โลกในรุ่นในรุ่นเวท2 WBO นะครับคุณหลวงของเราแชมป์ถูกท้าชิงใช้บังคับนะครับอนินทองแล้วก็41 ตัวนะครับในห้างเชิดชัยวัฒนานด้วยรางวัลที่จะมอบให้ด้วยนะครับ คืนนี้จากทีมของพยัคฆ์เสียหลวงครับมอบ 10,000 บาทสำหรับเซียนทีมหลวงนะครับรับ 10,000 บาทนะครับจากกองพยัคฆ์แหมบวกกันเดียวมาครับทีมหลวงไม่อยู่เป็นเป้านิ่งครับขยับออกมาซ้ายขวาตอนนี้เก่งสายแน่นเลยครับตัดขวาก่อนนะครับนี่ หมัดขวาเนี่ยเข้าดีมากยับขวาเนี่ยยับขวาพึ่งหลวงนะ ถ้าเดินจะได้ดีกว่านะครับดูเกมของพึ่งหลวงแล้วนะครับ เดินตลอดนี่เวลานี้เก็บแรงไว้นะครับ ประวัติศาสตร์จริงๆครับยก5เราได้2 นับยก6เราเสีย1 นับ กับรู้ระทึกครับโอ้โหแข่งดูเลยหัวใจจะวายครับดูพึ่งหลวงชกไว้นี้แม่ สมเป็นไฟบังคับครับ ใช่ครับต้องชมทั้งคู่เลยนะครับสุดยอดครับพึ่งหลวงก็ทำได้ดูอีกชุดนะครับพึ่งหลวงยิงหมัดขวายิงหมัดซ้ายอ้าว ยังออกดีลาอยู่นะทำนิดสายแล้วโอ้โหหมดยก Round 11, sa pulang Thai fighter ng right straight sa sintido nito at agad na bumagsak at hindi na nakabangon pa at sa laban na ito tagumpay ang ating pambatong Pinoy.ยก11พึ่งหลวงสอสิงห์อยู่ครับคาเบเลสครับแชมป์คนใหม่ครับ The New โดน2 นับนะครับคาเบเลสโดน2 นับแต่ว่ากลับมาพลิกสถานการณ์เอาชนะได้กรรมการลามอนเพนญาครับชูมือ Kung nagustuhan mo ang mga ganitong content ay baka naman pwede ka mag-iwan ng isang like at pakisubscribe na rin ng aking channel. Maraming salamat mga tropa.